ทำความรู้จักกับผลงานอันโดดเด่นของแพรซูจีนักแสดงสาวที่ได้รับฉายาว่ารักแรกแห่งชาติที่ไม่ว่าจะรับบทในซีรีส์เกาหลีหรือภาพยนตร์เรื่องไหนก็สามารถคว้าใจคนดูมาได้ทุกครั้งหลายคนน่าจะรู้จักเธอมาอย่างยาวนานในฐานะสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปมิดเอและอีกหลายๆคนที่ไม่ได้ติดตามวงการเคป๊อปก็น่าจะเพิ่งหลงเสน่ห์ของเธอในบทบาทของโกแฮรีนางเอกจากซีรีส์แอคชั่นสุดฮิตวากาบอนที่จบซีซั่นแรกไปอย่างค้างคาและไม่มีวี่แววที่จะมีต่อซีซั่นที่2หน้าขาวๆที่ดูเรียบๆของเธอนั้นกับช่างดูมีเสน่ห์น่ามองเสียอย่างมากอย่างที่ผมก็ไม่เข้าใจว่าเพราะอะไรบางทีอาจจะเขียนชื่อเธอว่าแพรซูจีบางคนก็เรียกเธอสั้นๆว่าซูจีแต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็คือคนเดียวกันซึ่งในวันนี้ได้รวบรวมผลงานซีรีส์สุดปังของแพรซูจีมาให้แฟนๆได้เลือกชมกันอีกครั้งเอาเป็นว่าใครที่พลาดเรื่องไหนก็สามารถไปตามเก็บกันให้ครบได้เลย10อันดับผลงานแพรซูจีนางเอกในดวงใจของใครหลายๆคนสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง10 Concept นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับอันดับที่10ซีรีส์เรื่องดีมไฮเรื่องราวของบรรดาเด็กนักเรียนผู้มีความสามารถซึ่งได้มาอยู่ในสถานที่เดียวกันพร้อมก้าวสู่เส้นทางแห่งความฝันด้วยการเป็นคนในวงการบันเทิงดีมไฮมุ่งสู่ดาวก้าวตามฝันเป็นผลงานเรื่องแรกของซูจีกับบทบาทโกฮเยมิคนหนูจากตระกูลที่ร่ำรวยมีความฝันอยากเป็นนักร้องโอเปร่าแต่กลับมีอุปสรรคเมื่อครอบครัวของเธอล้มละลายการต่อสู้เพื่อความฝันของเธอและเพื่อนๆอีก6คนในโรงเรียนสอนศิลปะการแสดงจึงเริ่มต้นขึ้นแน่นอนว่าเมื่อเป็นซีรีส์ที่เกี่ยวกับเพลงแล้วนั้นเธอก็มีผลงานเพลงประกอบออกมาด้วยโดยได้ร้องเพลง Winter Chill และดีมไฮร่วมกับแฮกยอนอูยองคิมซูยอนและจูอีกด้วยเรียกได้ว่าใครเป็นคอซีรีส์เกาหลีในยุคแรกๆน่าจะเคยผ่านตากับผลงานเรื่องนี้ของเธอมาบ้างบอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ไม่ควรพลาดอันดับที่9ซีรีส์เรื่องบิ๊กรุ่นไหนหัวใจก็จะรักอีกหนึ่งซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้ดัดแปลงมาจากภาพยนตร์สุดคลาสสิกของทอมแฮงค์มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับคังยองจุนนักเรียนตัวแสบที่ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์กับซอยุนแจคุณหมอสุดหล่อคู่มั่นของคุณครูของเขาจนทำให้คุณหมอเสียชีวิตและตัวเขามีอาการโคม่าอย่างไรก็ตามในห้องเก็บศพอยู่ดีๆคุณหมอซอยุนแจก็ฟื้นขึ้นมาทว่ากลับไม่ใช่ตัวเขาเองจริงๆแต่เป็นวิญญาณของยองจุนที่สลับเข้ามาอยู่ในร่างของเขาแทนงานนี้จินดารันคุณครูของเขาก็เลยขอให้เขาแกล้งทำตัวเป็นซอยุนแจไปก่อนพร้อมทั้งหาวิธีสลับร่างกลับไปด้วยซึ่งในระหว่างนั้นเองก็ทำให้เขาได้รู้เรื่องราวอะไรบางอย่างแล้วก็เริ่มหลงรักคุณครูของเขาในที่สุดแม้ว่าในเรื่องนี้ซูจีจะไม่ได้รับบทนางเอกแต่บทจางมาลีอดีตแฟนสาวของคังยองจุนที่เธอได้รับก็ถูกพูดถึงอยู่ไม่น้อยอันดับที่8 Architecture 101 ปี 2012หนัง Architecture 101 รักแรกในความทรงจำว่าด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับหนุ่มสาว2คนที่มีความผูกพันกับความรักครั้งแรกหลังจากเวลาผ่านไป15ปีทั้งสองได้กลับมาพบกันอีกครั้งและสานความสัมพันธ์จากความหลังในอดีตอันงดงามโดยซูจีรับบทซอยอนในวัยเด็กประกบคู่กับอีเจฮุนในวัยเด็กซึ่งตอนที่หนังเรื่องนี้เข้าฉายได้รับการตอบรับที่ดีจากผู้ชมเรียกได้ว่าเป็นหนังแจ้งเกิดทั้งซูจีและอีเจฮุนเลยทีเดียวซึ่งผลงานการแสดงของเธอในเรื่องนี้ทำให้สามารถกวาดรางวัลไปได้หลายเวทีไม่ว่าจะเป็นจากเวทีMnet Style Icon Award 2012 รางวัล Hot Fame Move Star จาก Mnet 20 Choice Award และรางวัล Best New Move Acted 48 จากเวที Back Sang Art Award อีกด้วยอันดับที่7ซีรีส์เรื่อง Good Family Book ปี 2013 Good Family Book คังชินคัมภีร์ตระกูลจิ้งจอกงานนี้ซูจีได้รับบทที่โดดเด่นขึ้นมากเรื่องนี้สาวซูจีนั้นรับบทเป็นครูสอนที่มีศิลปะการยิงธนูและศิลปะการต่อสู้และได้เล่นคู่กับอีซึงกิในซีรีส์แนวโรแมนติกแฟนตาซีที่มีเรื่องราวเป็นพื้นหลังเกาหลียุคโบราณอีซึงกิสวมบทเป็นเจ้าเวคังคิครึ่งมนุษย์ครึ่งสัตว์ที่ต้องดิ้นรนในฐานะมนุษย์แถมยังวุ่นวายกับเรื่องความรักซีรีส์บอกเล่าเรื่องราวของเจ้าเวคังคิหรืออีซึงกิลูกครึ่งมนุษย์กับจิ้งจอก9หางที่เติบโตมาพร้อมกับสร้อยข้อมือสีแดงที่คอยกำราบพลังของเขาเอาไว้หากเมื่อใดก็ตามที่ถอดสร้อยข้อมือออกเขาก็จะกลายร่างเป็นปีศาจจิ้งจอกซึ่งเขาพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะใช้ชีวิตเยี่ยงคนปกติและออกตามหาคัมภีร์ประจำตระกูลให้เจอและทำตามสิ่งที่คัมภีร์บอกเอาไว้เพื่อให้เขาได้เป็นมนุษย์อย่างแท้จริงซึ่งในเรื่องนี้ซูจีรับบทเป็นทัมยออุนครูสอนศิลปะการต่อสู้และหญิงสาวที่หลงรักคังคิซึ่งเรื่องนี้เป็นการร่วมงานกันครั้งแรกของซูจีและอีซึงกินั่นเองอันดับที่6หนังเรื่อง The Sound of a Flower ปี 2015 หนังสร้างจากเรื่องจริงของเด็กสาวคนหนึ่งที่ต้องการแสดงพันโซลีแต่ในยุคนั้นปี 1867 ผู้หญิงไม่ได้รับอนุญาตให้ทำการแสดงได้โดยซูจีรับบทเป็นจินแชซอน
หญิงสาวที่มีความฝันอยากเป็นนักแสดงพันซอลีได้ไปขอให้คินแจฮโยผู้สอนร้องพันโซลีช่วยสอนให้เธอแต่ถูกปฏิเสธเพราะการแสดงพันโซลีไม่อนุญาตให้ผู้หญิงเรียนเธอจึงปลอมตัวเป็นชายแต่ก็ถูกปฏิเสธอีกครั้งหลังจากนั้นไม่นานก็มีการประกาศจากราชวงศ์ว่าจะมีการประกวดแข่งขันพันโซลีคินแจฮโยจึงเปลี่ยนใจและรับคินแซชอนเข้ามาฝึกฝนเพื่อการแข่งขันนั่นทำให้ชีวิตของพวกเขาเป็นอันตรายหากถูกจับได้ว่าเธอเป็นผู้หญิงอันดับที่ 5 ซีรีส์เรื่อง Uncontrollably Fond ปี 2016 หยุดหัวใจไว้ลุ้นรักคราวนี้ซูจีได้ประกบคู่กับอีกหนึ่งหนุ่มหล่อฉายาสามีแห่งชาติคิมอูบินในบทของโนอึนโปรดิวเซอร์สาวที่ทำทุกอย่างเพื่อหาเงินเพราะเคยผ่านเหตุการณ์เลวร้ายในวัยเด็กทำให้เธอกลายเป็นคนที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวและเงินมากกว่าสิ่งอื่นซึ่งเธอมีปมคู่กับคินจุนยองหรือคิมอูบินเพื่อนในวัยเด็กที่เคยมีความรู้สึกดีๆให้กันที่เติบโตมาเป็นซุปตาร์หนุ่มชื่อดังเมื่อดาราชื่อดังที่ขึ้นชื่อเรื่องเอาแต่ใจที่สุดต้องมาเจอกับโปรดิวเซอร์สาวสวยหน้าเงินที่ได้รับมอบหมายให้ทำสารคดีเกี่ยวกับชีวิตของซุปตาร์หนุ่มคนนี้ทำให้ทั้งคู่ได้มาพบเจอกันอีกครั้งพร้อมกับโชคชะตาที่เล่นตลกเพราะเวลาของคินจุนยองเหลือน้อยเต็มทีจากอาการป่วยทำให้คนที่ได้ดูซีรีส์เรื่องนี้ยิ้มทั้งน้ำตากันมาแล้วอันดับที่ 4 ซีรีส์เรื่อง While You Were Sleeping ปี 2017 ใน While You Were Sleeping ลิขิตฝันฉันและเธอเป็นซีรีส์แนวโรแมนติกแฟนตาซีซูจีรับบทเป็นนำฮงจูนักข่าวสาวที่มีความสามารถในการเห็นอนาคตล่วงหน้าผ่านความฝันซึ่งไม่ว่าเธอจะบอกเรื่องนี้กับใครก็มักจะไม่ได้รับความเชื่อถือแต่ก็มีอยู่คนหนึ่งที่เชื่อมั่นในตัวเธอนั่นก็คือจองแจซานอัยการหนุ่มและเพื่อนบ้านคนใหม่ที่ยอมทุ่มเททำทุกวิธีทางเพื่อจะหยุดยั้งไม่ให้เหตุการณ์ในฝันเป็นจริงขึ้นมาตัวซีรีส์ที่นอกจากเป็นแนวโรแมนติกแล้วยังแทรกเรื่องการสืบสวนสอบสวนพร้อมความฮาที่สร้างสีสันและมิติให้กับซีรีส์เรื่องนี้ให้น่าติดตามไปได้อย่างดีเรื่องนี้ซูจีตัดผมสั้นและใส่แว่นบอกเลยว่าเธอสวยทะลุแว่นอันดับที่ 3 ซีรีส์เรื่องวากาบอนปี 2019 วากาบอนเจาะแผนลับเครือข่ายนรกเรื่องนี้ซูจีรับบทเป็นโกแฮรีซึ่งเป็นพนักงานฝึกหัดของสถานทูตโมร็อกโกแต่จริงๆแล้วเธอคือสายลับของหน่วยข่าวกองแห่งชาติซีรีส์บอกเล่าเรื่องราวของชาดากรหรืออีซึงกิสตันท์แมนที่ต้องเสียหลานชายสุดที่รักไปเพราะเหตุการณ์เครื่องบินตกแต่แล้วก็พบว่านี่ไม่ใช่อุบัติเหตุเขาจึงตัดสินใจรวบรวมหลักฐานและออกตามล่าผู้อยู่เบื้องหลังโดยได้โกแฮรีหรือซูจีเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกองแห่งชาติเข้ามาช่วยเหลือเพราะว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้กลับพลิกผันทำให้ชีวิตเขาตกอยู่ในอันตรายท่ามกลางสงครามของธุรกิจยักษ์ใหญ่และการคอร์รัปชันทางการเมืองซึ่งในเรื่องนี้เป็นการกลับมาพบกันครั้งที่ 2ของอีซึงกิและซูจีเรียกได้ว่าเป็นความลงตัวของซีรีส์เรื่องนี้เลยก็ว่าได้ด้วยความสนุกสนานเข้มข้นเร้าใจมีครบทุกรสทั้งสืบสวนและทึกขวัญดราม่าและโรแมนติกบอกเลยว่าถ้าได้เริ่มดูสักตอนแล้วจะยิงยาวตลอดคืนจนอดหลับอดนอนอันดับที่ 2 ซีรีส์เรื่องสตาร์ทอัพปี 2020 เรื่องราวของหนุ่มสาวที่เต็มไปด้วยความฝันความทะเยอทะยานและความเป็นตัวของตัวเองซึ่งในเรื่องนี้ซูจีรับบทเป็นซอดันมีหญิงสาวที่มีความฝันเธอรักความท้าทายสิ่งใหม่ๆที่ตื่นเต้นมีพลังงานด้านบวกและผ่านประสบการณ์หลากหลายกับงานพาร์ทไทม์โดยเธอได้ร่วมงานกับนักแสดงมากความสามารถอีกหลายคนไม่ว่าจะเป็นนำจูยอกฮันจียองและวอนอินเจกับเรื่องราวของการเริ่มต้นเส้นทางธุรกิจในแซนด์บ็อกซ์หรือซิลิคอนวัลเลย์ของเกาหลีด้วยการสร้างสตาร์ทอัพตามแบบฉบับของตัวเองโดยแต่ละคนก็มีเหตุผลแตกต่างกันไปถ้าว่าล้วนแล้วแต่ใฝ่ฝันจะเป็นสตีฟจ็อบส์คนต่อไปเหมือนกันเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่ทำให้คนดูมากกว่าแค่ความบันเทิงพอได้ทั้งแรงบันดาลใจพร้อมกับบทเรียนของชีวิตที่ว่าด้วยการอยากกลัวที่จะล้มอันดับที่ 1 หนังเรื่อง Ad4 ปี 2020 หนัง Ad4 นรกล้างเมืองว่าด้วยเรื่องราวของภัยพิบัติที่สั่นสะเทือนแผ่นดินเกาหลีที่เกิดขึ้นอย่างไม่มีใครคาดคิดเมื่อภูเขาไฟเพกตูที่สูงที่สุดในเกาหลีเกิดปะทุขึ้นส่งขี้เถ้าขึ้นไปสูงถึงชั้นบรรยากาศเกิดวิบัติไปทั้งกรุงโซลและกรุงเปียงหยางเพื่อรับมือกับหายนะครั้งนี้ผู้เชี่ยวชาญด้านวัตถุระเบิดชาวเกาหลีใต้ต้องร่วมมือกับเจ้าหน้าที่พิเศษชาวเกาหลีเหนือและนักธรณีวิทยาอันดับหนึ่งของประเทศเพื่อหยุดยั้งเหตุวินาศที่อาจจะทำให้เกาหลีหายไปจากแผนที่โลกซึ่งในเรื่องนี้ซูจีรับบทเป็นชเวจียองภรรยาสาวของเจ้าหน้าที่พิเศษชาวเกาหลีเหนือที่ต้องทำทุกวิธีทางเพื่อเอาชีวิตรอดท่ามกลางความกลาหลหลังภูเขาไฟเพกตูปะทุนั่นเองและซีรีส์เรื่องล่าสุดของซูจีกับเรื่องแอนนาปี 2022 ถือเป็นการต้อนรับหวนคืนสู่วงการซีรีส์หลังจากที่ซูจีหายจากหน้าจอเป็นเวลา 2 ปีเธอมาพร้อมกับบทบาทใหม่ที่พิสูจน์ความเป็นนักแสดงตัวจริงโดยเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับยูมีและบทโดยซูจี
เด็กสาวที่ใช้ชีวิตอย่างยากลำบากมาตลอดและเธอหวังว่าสักวันหนึ่งเธอจะต้องมีชีวิตที่ดีให้ได้ยูมีจึงเลือกเดินเส้นทางแห่งการโกหกจากสิ่งเล็กๆน้อยๆแต่เปลี่ยนชีวิตเธอไปโดยสิ้นเชิงเมื่อเธอใช้ชีวิตเป็นคนอื่นจากการสวมรอยเป็นแอนนาลูกสาวตระกูลใหญ่มีฐานะร่ำรวยสามารถใช้ชีวิตในแบบที่เธอต้องการแต่กลับอยู่บนเส้นเชือกแห่งความหวาดระแวงอยู่เสมอเพราะการใช้ชีวิตภายใต้คำโกหกหลอกลวงนั้นหาความสุขที่แท้จริงไม่มีวันเจอเนื้อเรื่องที่เผยถึงความดราม่าสุดเข้มข้นและซูจีได้สะกดจิตผู้ชมถึงความไร้เงียบของตัวละครแอนนาทำให้ผู้ชมล้วนปรบมือให้เธอกันรัวๆที่เธอเข้าถึงบทบาทอันแตกต่างเช่นนี้และในปีนี้ 2023 ซูจีมีซีรีส์เรื่องใหม่ที่จะออนแอร์เร็วๆนี้เรื่องดูหน้าเป็นซีรีส์แนวโรแมนติกดราม่าผลงานจาก Netflixที่สร้างจากเว็บตูนในชื่อเดียวกันดูได้ที่ Netflix 20 ตุลาคมที่จะถึงนี้เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับผลงานของซูจีที่ไม่ว่าเธอจะจับงานด้านไหนก็ปังไปหมดทั้งทางนักร้องและนักแสดงซึ่งสิ่งหนึ่งที่เธอทำให้เป็นแฟนได้เห็นตลอดเวลาคือการไม่หยุดพัฒนาตัวเองซึ่งสุดท้ายซูจีก็พิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นว่าการฝึกซ้อมอย่างหนักทำให้เธอสามารถถ่ายทอดอารมณ์ทั้งของตัวเพลงและตัวละครได้เป็นอย่างดีนั่นเองถ้าชอบแนวทางในการทำคลิปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ